ในวันที่ 12 สิงหาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสถานการณ์ของฝนที่ยังคงตกอยู่ในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ล่าสุดนายมานะเพิ่มพูนหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานกล่าวว่าได้เดินทางไปยังหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานห้วยป่าเลาตำบลห้วยสัตว์ใหญ่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ยังพบว่าในพื้นที่ตั้งแต่ช่วงเช้าคงมีน้ำป่าไหลหลากจากพื้นป่าแนวเทือกเขาตะนาวศรีเนื่องจากด้านในพื้นป่ามีฝนตกหนักติดต่อกันตั้งแต่วันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมาจนถึงวันนี้และน้ำป่าได้ไหลหลากลงสู่น้ำตกปาละอูตามชั้นต่างๆและระดับน้ำสูงขึ้นตามลำดับอีกทั้งยังมีน้ำไหลเชี่ยวกรากบางวันมีสีตะกอนขุ่นตลอดจนสภาพเส้นทางเดินและโขดหินขึ้นไปยังน้ำตกชั้นต่างๆก็มีความลื่นโดยสภาพอากาศทั่วไปยังคงมีฝนตกกระจายอยู่ในพื้นที่ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวทางอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจึงต้องประกาศปิดการท่องเที่ยวน้ำตกปาละอูหัวหินเป็นวันที่ 6 แล้วทั้งนี้หากสถานการณ์น้ำในบริเวณชั้นน้ำตกปาละอูระดับน้ำเริ่มลดลงกลับสู่สภาวะปกติแล้วเมื่อเห็นว่ามีความปลอดภัยทางอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจะประกาศแจ้งเปิดและประชาสัมพันธ์ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและภาคการท่องเที่ยวให้รับทราบต่อไป